ออกไปแต่ขอบฟ้าใช่ป่ะ29 วันนะครับถ้าครบ30 วันหรือว่า1 เดือนนะครับเราจะรีตั้งแต่แรกนะครับผมตั้งแต่แรกหรือตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับมารวมเป็นคลิปเดียวกันนะครับผมวันนี้มาใส่แก้มแล้วใส่ฝากระโปรงแล้วนี่ดูร่องก่อนดูโครงด้านในนะดูโครงด้านในนะนี่นะโหเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับเหลือเชื่อมอย่างเดียวนะครับเพิ่ง29 วันแล้วครับจะออกไปแตะขอบฟ้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวแตะอะไรวะเพี่ยร้องผิดจะออกไปแต่ขอบฟ้าใช่ป่ะนี่นะครับผมวันนี้ก็29 วันนะครับถ้าครบ30 วันหรือว่า1 เดือนนะครับเราจะรีตั้งแต่แรกนะครับผมตั้งแต่แรกหรือตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับมารวมเป็นคลิปเดียวกันนะครับผมก็ทุก30 วันนะครับผมนี่วันนี้ก็อันนี้รู้อยู่ประตูเรียบร้อยแล้วนี่ดูนี่แน่นปักครับผมนี่ครับจะออกไปแต่ขอบฟ้าแล้วนะครับผมนี่นะครับวันนี้มาใส่แก้มแล้วใส่ฝากระโปรงแล้วนี่ดูร่องก่อนแต่ยังไม่เสร็จนะให้ดูก่อนนะเดี๋ยวต้องจัดทรงอีกทีนะเดี๋ยวจัดฟิตเมนต์อีกทีนะให้ดูก่อนนะนี่นะครับผมจัดฟิตเมนต์อีกทีนะครับผมวันนี้ก็เป็น29 วันนี้นะครับผมวันนี้ก็เราก็ดูโครงด้านในนะนี่นะโหเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับเหลือเชื่อมอย่างเดียวนะครับดามไม่หมดแล้วเหลือเชื่อมอย่างเดียวนะครับผม29 วันนะครับโอ้โหโคตรเร็วเร็วปะล่ะ 29 วันนะครับฝากติดตามงานฝีมือคนไทยด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่29ที่เราทำนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราได้ลองฟิตเมนต์ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับใน Volkswagen Golf นะครับแปลงเป็น Porsche 911 Classic นะครับผมฝากติดตามฝีมือคนไทยด้วยนะครับอัปเดตคลิปเกือบทุกวันแทบทุกวันเลยดีกว่ามีแค่วันอังคารอย่างเดียวที่เราไม่ได้อัพคลิปนะครับผมแต่บางอังคารเราก็อัพคลิปเพราะเราถ่ายวันจันทร์แล้วมาอัพวันอังคารอีกทีนะครับเราอาจจะล่าช้าประมาณ1 วันนะครับที่แบบว่าถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้เพราะอะไรรู้ไหมเขากลางคืนเราต้องไปตัดคลิปก่อนเนี่ยเราต้องไปตัดคลิปก่อนเพราะเราถ่ายช่างแบบแต่ละมุมเราจะทำอะไรครับเราก็ต้องไปตัดก่อนว่าเฮ้ยวันนี้ทำอันนี้อยู่นะวันนี้ทำอันนี้อยู่นะครับผมนะฮะก็ทุก30 วันนะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่แรกเลยยันวันที่30นะครับผมว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับผมรวมเป็นคลิปเดียวรวมไปในคลิปเดียวกันนะครับผมก็ฝากติดตามงานฝีมือคนไทยด้วยนะครับผม I took a dive. I didn't know I'd fall so deep into your eyes. I've never been somewhere so sweet. I'm hypnotized. Yeah, you put my mind at ease. Yeah, you're divine. I'm thankful that you're mine. Looking at me like people are looking at their phones. I've spent 7 years looking for love that I can hold. Now I know your love is all I need. Now I know. Yeah, your love is all I need. You always by my side, off of the ground. Cause the feeling's so damn high. I'm hypnotized. Yeah, you put my mind at ease. God, you're divine. I'm thankful that you're mine. Passport, hotel, jet plane. My life won't ever be the same. Got you all up in my brain. Love the way you changed me for the better. Got me through bad weather. I want you all the time. I love the way you looking at me like people are looking at their phones. I've spent 7 years looking for love that I can hold. Now I know your love is all I need.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. Where am I? When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground,
empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights. ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับรับรีวิวสินค้ารับโปรโมทสินค้านะครับใครอยากให้ผมโปรโมทอะไรรีวิวอะไรนะครับทักมาเลยครับ0823223589นะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะครับโฆษณาก่อนนะครับผมน้ำยากระจัดคราบนี่นะครับคราบฝังแน่นนะครับดูครับเห็นไหมฮะฉีดเข้าไปเลยครับนี่ครับน้ำยาสลายคราบฝังแน่นครับผมเนี่ยดูเนี่ยนี่ครับฉีดทิ้งไว้แป๊บนึงนะครับเอาดูครับสลายคราบฝังแน่นนะครับมาเราจะเช็ดให้ดูนี่ครับเราเช็ดให้ดูนะครับเอาผ้าเช็ดดีกว่ามีแถมผ้า1 ผืนนะครับในกล่องนะครับเห็นไหมครับออกเลยครับผมออกเลยไหมนี่ครับออกไหมดูใหม่เลยครับผมนี่นะครับนี่ เอาตรงนี้เอาดูบ่ะเห็นไหมครับเห็นไหมอันนี้เห็นไหม นี่ครับออกเลยครับเคลือบพลาสติกไร้ยางนี่ครับพาไปดูคันนี้ก่อนดีกว่าเห็นไหมฮะ179 บาทปีส่งเก็บเงินปลายทางนี่นะครับดูก่อนเปิดฟูพลาสติกนะครับผมพลาสติกที่แบบซีดนะครับผมใครที่แบบเจอพลาสติกที่ซีดนะครับพ่นเข้าไปเลยนะฮะนี่เห็นไหมจะกลับมาดูใหม่เงาฉ่ำดูใหม่ตลอดนี่ครับพ่นเลยครับทำไมเลยครับผมพ่นง่ายไม่เลอะมือนะครับพ่นเข้าไปเลยพ่นไม่อะพ่นไม่ใช่ไหมนี่ครับผมพ่นง่ายไม่เลอะมือพ่นพลาสติกนะครับผมเนี่ยพลาสติกที่เกิดการซีดนะครับผมจะกลับมาใหม่นะครับผมกลับมาใหม่เหมือนซื้อใหม่เลยนี่ดูเนี่ยยางรถเนี่ยฉีดเข้าไปเลยครับไม่เลอะมือนะครับนะฉีดพ่นง่ายไม่เลอะมือเนี่ยให้ดูครึ่งเดียวเนี่ยเห็นไหมดูใหม่เลยไหมขอบคุณมากครับ